วันนี้เรามีไอเดียการแต่งรั้วโครงเหล็กธรรมดาให้สวยมีลูกเล่นด้วยไม้ตราช้างสมาร์ทวูดเราเลือกใช้ไม้รั้วตราช้างสมาร์ทวูดสีรองพื้นที่มีลายไม้ธรรมชาติทำสีรองพื้นสำเร็จจากโรงงานสามารถทาสีทับได้เลยและอุปกรณ์ต่างๆดังนี้สีน้ำอะคริลิก 100% สีน้ำมันสีดำตะปูเกลียวปลายสว่าน 28.5 มิลลิเมตรสว่านเครื่องตัดไฟฟ้าเครื่องตัดเหล็กใบเจียขนาด4นิ้วแปรงทาสีตลับเมตรกระดาษทรายเหล็กแบนขนาดกว้าง12มิลลิเมตรหลังจากเตรียมวัสดุอุปกรณ์แล้วทำความสะอาดโครงรั้วเดิมวัดขนาดโครงรั้วทั้งความยาวและระยะห่างของช่องรั้วเพื่อกำหนดขนาดและจำนวนไม้ที่จะใช้เสริมแผ่นเหล็กเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเก็บสีแผ่นเหล็กที่เสริมด้วยสีน้ำมันตัดไม้รั้วให้ได้ขนาดที่กำหนดนำกระดาษทรายขัดไม้บริเวณที่ถูกตัดออกให้เรียบเนียนจากนั้นทาสีน้ำอะคริลิก 100% ตามสีที่ต้องการและนำไปยึดกับโครงรั้วด้วยตะปูเกลียวปลายสว่านและติดตั้งไปจนครบตามแบบที่กำหนดปิดหัวตะปูด้วยอะคริลิกซีแลนขัดด้วยกระดาษทรายทาสีน้ำอะคริลิกทับหัวตะปูทั้งหมดใช้ใบเจียตัดปลายตะปูที่ทะลุเหล็กออกมาเพียงเท่านี้รั้วเปล่าก็เป็นรั้วโปรดด้วยไม้รั้วตราช้างสมาร์ทวูดครับ